สวัสดีครับวันนี้ผมรีลีส3 ตอนติดนะฮะก็สำหรับคนที่ฟังรวดเดียวก็ขอแสดงความเป็นห่วงเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าไหวก็ไปกันต่อเลยครับนอกเรื่องนิดนึงคือเมื่อกี้โปรแกรมอัดวิดีโอผมก็เพิ่งเกเรไปนะครับถ้าทางงานนี้จะหนักจริงๆนะฮะก็สำหรับคนที่พร้อมแล้วเราลุยกันต่อนะครับผมกำลังจะพูดถึง diastolic murmur นะครับอันนี้เป็นวิดีโอเอ็กโคของคนไข้ mitral stenosis นะครับเป็น high esophageal echo นะครับ ที่เห็นรอยเท้งเต้งอยู่นี่คือเลฟเอเทรียมที่มีทอมบัสลอยอยู่นะครับแล้วก็จะเห็นว่าบางทีมันก็ลงมาจุกผ่านไอ้แผ่น2 แผ่นที่กำลังขยับอยู่ตรงนี้ก็คือไม t r a l valve นะฮะและช่องข้างล่างนี่คือ left ventricle นะครับอันนี้เป็นรูปที่เอามาให้ทุกคนเห็นว่าโอ้ใน metal stenosis นี่มันสามารถเกิดทอมบัสได้ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เป็นสาเหตุของการเกิดทรอมโบเอมบอลิซึมนะฮะแล้วคนที่เห็นดูภาพเอโคนะครับอันนี้คือไม t r a l valve ที่ไม่ปกตินะครับจะเห็นว่าเขา เป็นแผ่นที่หนาแล้วก็ตอนเปิดเนี่ยมันมีความโก่งออกซึ่งเป็นลักษณะที่จะอธิบาย physical finding บางอย่างของเขานะฮะ MS ในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจาก rheumatic heart disease นะครับซึ่งผมอาจจะแตะ rheumatic disease สักเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้ละเอียดมากนะครับทราบว่ามีท่านอื่นที่ทำเรื่องนี้อีกก็ผมอาจจะ refer หาอาจารย์ท่านนั้นอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อเขามีวิดีโอให้ทุกคนดูกันนะฮะอ่า เอาเหมือนเดิมนะฮะคำถามเดิมๆก็คือ pulse เป็นยังไงการเกิด atrial fibrillation เป็นยังไง apex ควรจะเป็นยังไงบ้างใหญ่ไหม shift ไหม heave ไหมนะฮะ phase ของ murmur เป็นอย่างไรและ radiation เป็นอย่างไรนะฮะอย่างแรกเลยคือ pulse ก่อนนะฮะก็อันนี้คือ atrium นะฮะซึ่งเก็บเลือดอยู่รับเลือดมาจากpulmonary vein นะฮะแล้ว MS เนี่ยก็คือทางลงของเลือดจากเอเทรียมเนี่ยลงมาที่ left ventricle ไม่ค่อยได้ใช่ไหมฮะบางคนอาจจะคิดว่างั้น pulse เขาก็น่าจะเบาสิแต่ว่าเกือบถูกนะครับคือ pulse ของ MS เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปในเอพิโซด3นะฮะว่า mitral disease เนี่ยมีผลกับ pulse volume ไม่มากนักเพราะว่าจริงๆแล้วถ้า ventricle เขายังดีอยู่เนี่ยบางทีเราเขารับเลือดมาน้อยจริงแต่เขาบีบออกหมดเลยนะฮะเขาจะพยายาม compensate ให้ร่างกายไม่ขาดเลือดทำให้ pulse ของ rheumatic MS เนี่ย pulse quality หรือว่าขนาดเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นสักเท่าไหร่นักนะฮะสิ่งที่เป็นประเด็นกว่าคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ฮะคือถ้าเกิด mitral valve ไม่ยอมเปิดทำให้เลือดค้างอยู่ในเอเทรียมและเอเทรียมอยู่เฉยๆไหมฮะไม่ครับเขาก็รับเลือดมาจากพูลีเวนที่เลือดที่ฟอกออกซิเจเนเต็ดบลัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้ามาเติมขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้เอเทรียมเขาก็ใหญ่ขึ้นไปมาๆก็รับมาอีกเอเทรียมก็ใหญ่ขึ้นอีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเห็น atrial remodeling เห็น atrial enlargement ก็ atrial fibrillation ก็จะตามมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือโมเดลของการเกิด atrial fibrillation นะฮะถ้าเกิดถ้าเกิด atrium ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็จะทำให้ atrial fibrillation เนี่ยตามมาครับผม apex ด้วยความที่เลือดที่ไหลผ่าน mitral valve ลงมามันไหลลงมาได้ไม่มากเพราะฉะนั้น left ventricle จะใหญ่ขึ้นไหมครับ ก็ถ้าคิดตามหลายคนลองคิดตามนะฮะ ventricle ก็ไม่น่าจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ Apex เขาจะแรงดีมากพยายามจะบีบตัวเอาเลือดน้อยๆออกไปให้เต็มที่นะฮะก็ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า tapping apex นะครับส่วน murmur เนี่ยก็จะเกิดตอนที่ไมตาวัลพยายามจะเปิดซึ่งไมตาวัลพยายามจะเปิดช่วงไดแอสโซลีเพื่อที่จะเอาเลือดจากเอเทียมลงมาเป็นติเคิลนะครับแต่เขาเปิดได้ไม่ดีก็เลยเกิด diastolic murmur บริเวณ apex บริเวณของเขานะฮะ radiation ด้วยความที่เลือดมันเดินทางลงมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะจากเอเทียมลงมาหา ventricle ผมบอกว่าเสียงเดินทางตามเลือดที่เดินทางด้วยความเร็วหรือว่า turbulence ที่ผิดปกติ เพราะนั้นเลือดจะ radiate ลงมาตามนี้แต่ว่าพื้นที่เขาก็อยู่ที่ apex อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ radiate ไปไหนไม่ได้อีกนะฮะแล้วก็ความพิเศษของเสียง rheumatic MS ก็คือดูตรงเนี่ยครับตอนที่วาล์วเขาพยายามจะเปิดมันจะเปิดแบบไม่ฟรีมากแต่ว่าจะมีความกระตุกอยู่เหมือนเปิดแล้วโดนรั้งนะฮะก็จะทำให้เกิด physical sign ที่เรียกว่า opening snap นะฮะเดี๋ยวจะมีเสียงให้ฟังอันนี้คือเสียงของ metal stenosis นะฮะ1 2 ใครไม่ใส่หูฟังแนะนำไม่ใส่หูฟังนะครับเสียง MS เนี่ยเป็นเสียงเบาๆต่ำๆที่อยู่ด้านหลังนะฮะแล้วก็ก่อนจะมี murmur เนี่ยมันจะมีเสียง opening snap เสียงเปิดเล็กๆปั๊ก
นะครับซึ่งอาจจะฟังยากสักหน่อยนะฮะไอตัว opening snap เนี่ยเป็น hallmark หรือว่าเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเหตุของ mitral stenosis นี้เกิดจาก rheumatic disease นะครับซึ่งทำให้เกิด valve remodeling นะฮะ quality ของ MS เนี่ยเขาเรียกว่า diastolic rumbling murmur อย่างที่เราได้ยินเมื่อกี้นี้เสียงต่ำๆนะฮะ rumbling นี่หมายถึงเสียงฟ้าร้องเสียงติดเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเป็นเป็นเสียงที่ค่อนข้างต่ำมีใครรู้สึกว่ามันฟังยากไหมฮะมันน่าจะมิสง่ายๆใช่ไหมฮะนี่คือความปวดหัวของ diastolic murmur ครับ diastolic murmur เนี่ยฟังยากฮะแล้วก็บางทีมันเบามากเพราะฉะนั้นการฟังแบบผ่านๆเนี่ยบางทีไม่ได้ยิน เราอาจจะต้องเริ่มจากว่าเราสงสัยว่าคนไข้คนนี้อาจจะมี metal stenosis นะเช่นเขามาด้วย thromboembolism ประวัติเขาคือ stroke in the young ตรวจร่างกายแล้วpulse irregular นะมี AF หรือว่า EKG มันอาจจะยังไม่เจอ AF แต่ว่าเจอ left atrial enlargement จากฟิล์มเชสหรือใดๆก็ตามนะฮะแล้วเราสงสัยแล้วก็คิดจะมาตรวจว่าเขาเป็น metal stenosis หรือเปล่าวิธีการแก้ทางความเบาของ diastolic murmur คือทำให้แหล่งกำเนิดเสียงกับสเตโตสโคปอยู่ใกล้กันที่สุดฮะวิธีทำให้ mitral valve หรือ apex อยู่ใกล้กับสเตโตสโคปที่สุดก็คือใช้ท่านี้ครับนอนตะแคงซ้ายแล้วก็ให้คนไข้ตะแคงนอนทับไว้นะฮะแล้วก็เอาตัวสเตโตสโคปเนี่ยวางไว้ที่ apex บางทีอาจจะต้องรอถึงขั้นตอนเขาหายใจออกด้วยซ้ำถึงจะได้ยินนะฮะแต่ว่าด้วยท่านี้ก็จะช่วยได้เยอะแล้วก็เมื่อตะกี้นี้เสียงเขาเป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำฮะหลายคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันว่าเป็นเสียงต่ำนะฮะเพราะเรื่องสเตโตสโคปเรามี2ด้านนะครับมีด้านเบลกับด้านไดอะแฟรมด้านที่เอาไว้ฟังเสียงต่ำคือด้านเบลฉะนั้นแนะนำให้นอกจากใช้ท่านี้แล้วนะฮะให้ใช้เบลฟังเสียงนี้นะครับถึงจะทำให้เราได้ยินเสียงนี้ง่ายที่สุดบางที เจอบ่อยๆเลยนะครับตรวจด้วยวิธีปกตินอนหงายปกติฟังด้วย4 position แล้วไม่ได้ยินชัดสักเท่าไหร่เพราะตะแคงปุ๊บมาเลยนะฮะเคยมีเหมือนกันส่วนไซน์ของ CBMS อันนี้ถ้าจะอธิบายจริงๆใช้เวลาได้อีกพอสมควรมุมคอร์ดให้ไว้ก่อนแล้วถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวเราอาจจะมีวิดีโอขยายความมันอีกทีหนึ่งนะฮะหลังจากที่ทำเนื้อหาเรียบร้อยแล้วนะฮะทำ core knowledge เรียบร้อยแล้วก็คือ สิ่งที่บอกว่า MS นี้ severe ประกอบด้วย long diastolic murmur นะฮะก็คือ murmur ยาวนะครับไม่เกี่ยวกับความดังนะฮะมีช่วงที่ระหว่างการเสียง2กับ opening snap ที่สั้นแล้วก็สายของ pulmonary hypertension นะฮะ MS สั้นๆนะครับเกี่ยวกับตัวโรคนะครับเงาของสไลด์ที่อยู่ด้านหลังนี่ก็คือเงาของวาล์วที่เกิด MS นะฮะ99%ของ MS ในประเทศเราคือเกือบทั้งหมดนะฮะเป็นจาก rheumatic heart disease นะครับไม่ใช่ว่าเป็นในช่วง acute rheumatic fever นะครับแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการเกิด rheumatic heart disease การเกิด rheumatic fever ในอดีตนะครับหรือว่าการเกิด streptococcal infection ในอดีตแล้วก็เกิดremodeling มาเรื่อยๆซึ่งตามไทม์ไลน์ของโรคเนี่ยก็คือโรค rheumatic infection หรือว่า streptococcal infection เนี่ยส่วนใหญ่เกิดตอนเด็กๆใช่ไหมฮะที่ท่องไคทีเรียกันเกิดค่าไดติสเกิดเอ่อเกิดโคเรียเกิดนู่นเกิดนี่นะฮะพอเกิดปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้เกิด MS นะตอนนั้นทันทีครับจะค่อยๆเกิด valve remodeling เกิด valve fibrosis เกิด remodeling มาเรื่อยๆใช้เวลานานครับประมาณ15-20ปีคลาสสิกก็คือ onset symptom เนี่ยหรือว่าเขามาเจออีกทีเกิด thromboembolism เกิดheart failure syndrome ก็คือตอนอายุประมาณ30-40นะฮะซึ่งถ้าเป็นในอดีตเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้รับการแก้ไขนะครับแล้วก็คนไข้ mitral stenosis ก็จะ end up ด้วย heart failure ระยะยาวจากข้างซ้ายจาก mitral valve ก็เกิด pulmonary congestion เกิด pulmonary hypertension จนเกิด right side failure เกิดcardiac cachexia เสียชีวิตไปนะฮะซึ่ง MS เนี่ยผมขอเกริ่นไว้ก่อนว่ามันเป็นโรคที่มี medical intervention ได้พอสมควรนะครับถึงแม้ว่าโรคส่วนใหญ่จะดูเป็นโรคทางกลศาสตร์เป็นโรคเมคานิกแล้วก็การแก้ไขมักจะใช้ surgical intervention นะแต่ว่า MS นี่เป็นโรคที่หมอเมดจะดีลด้วยค่อนข้างเยอะแล้วก็ด้วยความที่มันเจอบ่อยในบ้านเราเดี๋ยวเราน่าจะมีเอพิโซดนึงที่พูดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับว่าเราควรจัดการหรือว่าดูแลผู้ป่วยที่มี mitral stenosis อย่างไรบ้างหลักๆก็คือจะมียาที่ใช้ control heart rate แล้วก็การให้ anticoagulation นะฮะไปถึง primary valve pathology อันสุดท้ายที่เกือบสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในซีรีส์3เอพิโซดนี้นะฮะก็คือ aortic insufficiency หรือ regurgitation นะฮะเราใช้คำว่า insufficiency หรือ regurgitation ก็พอเข้าใจตรงกันได้แต่ว่าบางคนก็บอกว่า aortic ต้องใช้คำว่า insufficiency ด้วยลักษณะ valve ที่มันเป็น
semilunar valve นะครับแล้วก็จริงๆพูดอะไรก็ได้ครับ insufficiency หรือ recur ก็ได้เรามาตามกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นใน aortic regurgitation และมันมีผลกับ physical signs ยังไงบ้างนะฮะ stroke volume ปกติคนเราเป็นอย่างนี้ฮะเราเริ่มจาก normal ก่อนนะฮะเลือดเข้าทาง pulley vein คล้ายๆกับ MS เมื่อกี้ใช่ไหมฮะลงมาที่ ventricle ผ่าน mitral valve ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็ ventricle ก็รับเลือดทั้งหมดนี้บีบออกเพื่อส่งไปที่ aorta นะครับออก aorta อืมแต่ในคนไข้ aortic insufficiency นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเลือดที่ออกไปแล้วสามารถถูกดึงให้ย้อนกลับเข้ามาหา left ventricle ได้ถูกไหมฮะซึ่งทำให้เลือดที่ออกไปจาก ventricle ออกไปสู่ aorta เนี่ยออกไปได้ไม่หมดคือออกไปหมดแหละฮะแต่ว่าก็จะมีบางส่วนถูกดึงกลับมาและนี่เป็นสาเหตุของ physical sign เกือบทั้งหมดนะฮะอย่างแรกเลยก็คือจำรูปนี้ได้ใช่ไหมที่ผมใช้บรรยายว่าถ้า left ventricle ได้รับเลือดมาเรื่อยๆก็จะทำให้ left ventricle ใหญ่ออกเรื่อยๆนะครับคิดซะว่าก๊อกน้ำนั่นคือ aorta แล้วก็เทน้ำลง ventricle อยู่นั่นนะฮะทีนี้ pulse จะเกิดอะไรขึ้นกับ pulse เขานะฮะ เลือดที่ลงสู่ ventricle ตอนนี้จะมี2ทางทันทีถูกไหมฮะจะไม่ใช่แค่เลือดที่ออกมาจากเอ o ต a เท่านั้นแต่ว่าเลือดที่มาตามซิสเต็มปกติผ่านเอเทียมผ่าน ventricle ลงมาก็จะลงมาสู่เอ o ต a ด้วยซึ่งทำให้ถ้าลงมาสู่ ventricle ด้วยโทษฮะทำให้ ventricle ต้องรับเลือด2ทางจากเอ o ต a ทางหนึ่งจาก ventricle ทางหนึ่งนะฮะแล้ว ventricle จะเก็บทั้งหมดนี้ไว้เองไหมฮะ ไม่น่าใช่ไหมครับก็ไม่งั้นเวนนี้เขาก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆแล้วเพรสเชอร์ก็จะล้นกลับขึ้นไปหาเอเทียมนะครับไม่ใช่เรื่องที่ดีนะฮะทำให้เวนติเคิลเนี่ยต้องพยายามบีบเลือดทั้งหมดนี้ออกไปด้วยตัวเองก็จะทำให้เลือดที่เกินปกติเนี่ยต้องออกไปสู่เอลตาให้หมดทำให้เพาส์เริ่มเห็นภาพเลยตรงนั้นไหมฮะเพาส์ของไทเอติกรีเกอร์คลาสสิกคือใหญ่ฮะก็คือเพาส์เขาจะไฮเปอร์ไดนามิกมากแรงมากแล้วก็อาจจะถึงขั้นทำให้มีไวเพาส์เพรสเชอร์ได้เลยนะครับเอเทอร์ฟิบริเลชันจะเกิดไหมฮะ ก็ไม่น่าจะเกิดง่ายสักเท่าไหร่อย่างที่บอกว่า aortic valve disease โดน ventricle กับ aorta เป็นหลักไม่ได้โดน atrium เป็นหลักนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อไม่โดน atrium เป็นหลัก AF ก็จะไม่ได้ตามมาสักเท่าไหร่ apex ดูรูปข้างล่างเลยครับถ้าเกิดเป็นลูกโป่งนี้รับเลือดมาเรื่อยๆนานๆจะเกิดอะไรขึ้น apex ก็ใหญ่แน่ๆมันจะใหญ่มาก apex หรือ ventricle ของ aortic regurgitation เนี่ยมีชื่อเล่น ในอดีตเลยว่าคอบูไวนุ่มนะฮะก็คือฮาร์ทของคนไข้เอติกรีเกอร์จะใหญ่เหมือนกับหัวใจวัวนะฮะก็จะคลาสสิกมากว่าถ้าเกิดตรวจเจอว่าเอ e x เขาใหญ่และชิฟนะฮะเมื่อเกิดช่วงไหนก็เอติกรีเกอร์จิเ t ชันคือเอติกรั่วใช่ไหมครับรั่วเกิดปัญหาตอนปิดปั๊บเอติกปิดตอนไดแอสโซลีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเกิดเมอร์เมอร์หรือว่าเกิดการไหลของเลือดผิดปกติในช่วงไดแอสโซลีเกิดที่เอติกแอเรียนะครับ ซึ่งถ้าเราตรวจร่างกายเมื่อก่อนเราก็จะเรียนว่าตรงนี้เป็น aortic area ใช่ไหมฮะ right upper sternal border เป็น aortic area left upper sternal border เป็น punic area แต่ว่าจริงๆแล้วเสียงของ aortic pathology สามารถเกิดได้ทั้งสองฝั่งนะฮะเกิดได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเพราะนั้นบางทีอาจจะไม่ได้ยินฝั่งขวาอย่างเดียวได้ยินฝั่งซ้ายด้วยนะครับส่วน radiation ก็คิดตามทางเดินของเลือดเหมือนเดิมครับ aortic regurgitation คือเลือดเดินทางจาก aorta ลงมาสู่ left ventricle ถูกไหมฮะ ทีนี้ถ้าเกิดเอลติกวาล์วมันรั่วมากเลือดก็จะไหลอย่างแรงลงมาคิดสภาพเหมือนเทน้ำจากที่สูงลงมาสู่พื้นนะฮะตอนน้ำกระแทกพื้นก็จะมีเสียงใช่ไหมครับเสียงก็เสียงที่เอลติกรีเกิดเทน้ำลงมาสู่พื้นก็คือส่งมาสู่เวนติเคิลเพราะฉะนั้นเมอร์บางที่เกิดจาก CVAR ก็จะไม่ได้ยินแค่ก็จะได้ยินมากกว่าที่ aortic area นะคือไม่ได้ยินถึง apex เลยเป็น diastolic murmur ที่ apex ซึ่งมีชื่อเฉพาะเรียกว่า Austin Flint murmur เป็น murmur ที่บ่งบอกว่าถ้าเกิดตัวเจอ AR นะแล้วได้ยิน diastolic murmur ที่ apex ด้วยนะอันนี้เป็นการบอกว่า AR เนี้ย severe จริงๆนะครับอันนี้เป็นภาพ cardiac MRI นะครับ chamber ที่ผมเลเบลไว้ก็คือข้างบนคือ aorta ข้างขวาคือ left atrium ข้างล่างคือ left ventricle แล้วก็รูปนี้พยายามจะแสดงให้เห็นว่าดำๆที่วิ่งลงมานะฮะคือเลือดของ AR ที่ลงมาแล้วก็สุดท้ายแล้วมันลงมากระแทก ventricle ใช่ไหมครับทำให้เรา
เนี่ยครับการเดินทางของเสียงลงมาตามเนี่ยก็จะทำให้เราได้ยินออสตินฟลินต์เมอร์เมอร์นะครับทีนี้สำหรับหลายคนที่อาจจะเคยเรียน peripheral science หรือ physical science ของ aortic recurve มาบ้างก็จะเคยได้ยินว่ามันมีสายเยอะมากใน aortic recurve นะครับไม่ว่าจะเป็น Corrigan pulse เอ่อเดิมบุเซตทรายเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นทรายที่เกิดจาก stroke volume ที่ใหญ่มากที่ aortic recurve สะสมไว้ก่อนที่จะบีบออกมารอบหนึ่งซึ่งทำให้ pulse เขาแรงมากแล้วก็มีผลต่อการขยับแล้วก็การเกิดทรายต่างๆในอวัยวะต่างๆเช่นศีรษะกระตุกได้ถ้านั่งไขว่ห้างขาก็จะกระตุกให้เห็นได้ตามจังหวะ pulse นะครับบางคนก็บอกว่าตัว capillary bed ที่นิ้วก็จะวาบขึ้นมาตามการเกิด pulse นะครับซึ่งทั้งหมดนี้ความเข้าใจที่ตรงกันก่อนนะครับมันบอกว่า pulse แต่ละครั้งเขาแรงมากและมี output cardiac output ที่เยอะบอกว่ามักจะบอกว่าเป็น chronic AR แต่ไม่ได้บอกว่า severe นะครับมันจะมีหลายไซต์ที่ถูกสับสนกันหรือว่าถูกบางตำรายกว่าเป็นไซต์ของ severe AR ซึ่งค่อนข้างมีข้อโต้แย้งพอสมควรแต่มีตัว Austin Flint Murmur ที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ที่ค่อนข้างเข้าใจตรงกันว่าเป็นไซต์ของ severe AR นะฮะอันนี้คือ Corrigan Pulse นะครับผมชี้ให้ดูที่รูปขวาก่อนนะฮะจะเห็นว่าอันนั้นคือ carotid vessel ที่พองขึ้นตามการเกิด pulse แต่ละครั้งเพราะว่า stroke volume เขาใหญ่มากนะครับอันนี้คือสายของ severe AR ส่วนข้างซ้ายเนี่ยเป็นพี่น้องกันกับ Corrigan นะครับไม่ใช่สายของ AR นะครับแต่ว่าเป็นสายของ tricuspid recurve ซึ่งผมจะพูดถึงตอนสุดท้ายนะครับแต่จะเห็นว่าลักษณะมันใกล้เคียงกันมากความต่างกันก็คือ neck vein ของคุณผู้ชายทางด้านซ้ายนะครับเขาขึ้นไปค่อนข้างสูงไม่ได้อยู่เฉพาะที่แถว supraclavicular area นะครับแล้วก็มีขึ้นไปตามแนวของ neck vein เลยเดี๋ยวผมเอาเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเห็นนะครับขึ้นไปตามแนวของ jugular vein ด้วยนะครับอันขวานี่คือ Corrigan's pulse เป็นไซน์ของ severe aortic recurve แต่อันซ้ายเนี่ยเป็น giant V wave นะครับมีชื่อเล่นว่า Venus Corrigan นะครับเพราะมันดูคล้ายกับ Corrigan pulse มากเป็นไซน์ของ severe tricuspid regurgitation นะฮะอันนี้เป็นวิดีโอจาก New England Journal of Medicine นะครับของคนไข้ aortic insufficiency คนหนึ่งเหมือนกันนะฮะอันนี้คือลิ้นไก่หรือยูล่าที่มีการขยับตามเพาของคนไข้นะครับอันนี้เป็นไซน์คลาสสิกที่เรียกว่า Mueller's sign นะฮะแต่ว่าตรวจในคนไข้จริงนี่หายากพอสมควรนะอันนี้กว่าจะหาวิดีโอได้ก็ต้องคุยพอสมควรเหมือนกันอันนี้เป็นวิดีโอจากต่างประเทศนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดใครเจอ aortic insufficiency severe chronic severe นะฮะก็ลองตรวจได้ก็นักจะเจอบ้างนะครับอันนี้คือ capillary bed เขาเดี๋ยวก็ขาวๆแดงๆมี pulsation pulse มาทีก็แดงทีอันนี้เขาเรียกว่า Quincke sign นะฮะ ซึ่งการตรวจควินเก้ไซน์ให้ชัดขึ้นเนี่ยเราจะต้องใช้นิ้วกดทางด้านทิปของนิ้วมือเข้ามา apply pulse apply แรงเบาๆเพื่อที่จะให้เนลเบสเขาซีดลงสักนิดนึงนะฮะถ้ากดแรงไปเราก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับแต่ถ้ากดเบาๆเราจะเห็นว่าเวลาวาบขึ้นมาเนี่ยมันชัดขึ้นนะครับเสียงของ aortic regurgitation เป็นอย่างนี้ฮะ เสียงเนี่ยจะเกิดหลังเสียงสองแล้วก็ถ้าใครเทียบกับ MS เนี่ยน่าจะรู้สึกว่า Aortic Recurve เนี่ยเสียงมันฟังง่ายกว่านิดนึงเสียงมันดังกว่าแล้วก็สูงกว่านะครับซึ่งลักษณะนี้เขาเรียกว่า diastolic blowing murmur สิ่งที่อธิบายว่าทำไม pitch หรือว่าความสูงต่ำของ murmur นี่ต่างกันก็เพราะว่า aortic regurgitation เนี่ยเป็นการไหลของเลือดจาก aorta ไปจนถึง LV นะครับซึ่ง pressure ของ aorta เนี่ยในช่วง diastole ก็ประมาณ80แต่ว่า left ventricle เนี่ยประมาณ0นะครับทำให้ pressure ที่ดันตัว valve อยู่เนี่ยมันสูงมากในขณะที่ MS เนี่ยครับใช้เป็นการไหลของเลือดผ่าน left atrium ลงไปที่ left ventricle ในช่วง diastole นะฮะซึ่ง left atrial pressure เนี่ยต่อให้สูงยังไงก็คงสักประมาณ20-30นี่คือเก่งมากเลยครับสูงมากแล้วลงไปสู่ ventricle ที่ปลายทาง pressure เท่ากันแต่
pressure ที่ดันเลือดลงมาเนี่ยไม่เท่ากัน80กับ20นะฮะทำให้เลือดที่ถูกดันด้วยความต่าง pressure สูงกว่ามีเสียงที่สูงกว่านะฮะแต่อันนี้มีเสียงที่ต่ำกว่าเพราะว่า pressure ที่ดันอยู่มันน้อยกว่านี่เป็นที่มาว่าทำไมอันหนึ่งถึงเป็น rumbling อันหนึ่งถึงเป็น blowing murmur นะฮะแต่ยังไงก็ตาม aortic regurg และ diastolic murmur ต่างๆก็มียาขมอยู่ก็คือบางทีก็ฟังยากมากนะครับมันไม่ได้ดังเหมือน systolic murmur ผมพบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีความลำบากในการ detect diastolic murmur มากกว่า systolic murmur systolic นี่ได้ยินกันตลอดเลยส่วนใหญ่ก็ได้ยิน innocent murmur หรือ hemic murmur ด้วยซ้ำนะฮะแต่ diastolic murmur นี่บางทีมีเราก็ยังตรวจกันไม่เจอเท่าไหร่วิธีการแก้ไขก็คล้ายๆกับ MS คือทำให้แหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมาอยู่ใกล้กับ stethoscope ให้มากที่สุดเพราะนั้นเขาบอกว่าให้วาง stet ไว้ที่บริเวณ aortic area หรือลงมาต่ำกว่านั้นนิดนึงเขาเรียกว่า Erb's point นะฮะอยู่ที่ช่อง3 left intercostal space นะฮะแล้วก็จะเห็นว่าก็ใช้ diaphragm นะฮะเพราะว่าเสียง aortic regurg เป็นเสียงที่ค่อนข้างสูงนะครับเรียกว่า diastolic blowing เหมือนลมพัดนะฮะเพราะนั้นใช้เบลเนี่ยเอาไว้ใช้กับ MS แต่ว่า diaphragm เอาไว้ใช้ฟัง AR ให้ชัดนะครับแล้วก็วิธีทำให้ aortic valve ที่อยู่ข้างใน chest wall เนี่ยเข้ามาอยู่ใกล้กับ stethoscope ที่สุดก็คือให้คนไข้นั่งโน้มตัวมาข้างหน้าเพื่อเท aortic valve ลงมาให้อยู่ใกล้ chest ให้อยู่ใกล้ external chest wall ที่สุดแล้วก็หายใจออกสุดเพื่อที่จะรีดลมออกจากปอดเพื่อให้ฮาร์ทเนี่ยมาอยู่ใกล้กับสเตโตสโคปมากที่สุดนะนี่คือท่าที่จะทำให้เราได้ยิน aortic insufficiency ง่ายที่สุดนะครับผม aortic insufficiency เนี่ยแต่เนื้อหามันนิดนึงก็คือมันสามารถเกิดขึ้นได้จากทั้งโรคของ aorta แล้วก็โรคของ valve เองเพราะว่า aortic valve เนี่ยมีโครงสร้างร่วมกันก็คือตัว leaflet ตัวลิ้นของ aortic valve อย่างนี้นะฮะแล้วก็ประกอบด้วยตัวเอลต้าด้วยถ้าเกิดเอลต้าถูกไดเลตออกมากๆก็จะทำให้วาล์วเนี่ยมันถูกถ่างออกจากกันนี่ก็กรณีของ root disease นะฮะแต่ถ้าเกิดวาล์วมันมีปัญหาเองเลยด้วยตัวมันเองเช่นวาล์วมันพังไปเนี่ยก็จะเป็นกรณีของ valve disease นะฮะตัวอย่างโรคก็อย่างที่ผมแสดงนะครับ aortic dissection ก็สามารถเกิดทำให้เกิด acute aortic insufficiency ได้ทีนี้จุดที่ผมอยากจะพูดอีกสักนิดนึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับ acute และ chronic valvular disease นะฮะคือสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งสองตอนนี้เป็น physical sign ของ classic case ที่เกิดค่อนข้าง chronic นะครับแล้วก็มี severity มากพอสมควรพวกที่ mild เพิ่งเกิดเป็นมาไม่นานมากนักอาจจะมีความบิดเบี้ยวไปบ้างนะครับคือ physical sign อาจจะไม่ครบหรือไม่ชัดเท่าไหร่เช่น chamber อาจจะยังไม่ทันโตนะครับ ส่วน acute valvular insufficiency หรือว่า acute valvular regurgitation เนี่ยคือยาดำเลยครับคือพวกนี้เนี่ยวาล์วมันเพิ่งรั่วหมาดๆเพราะฉะนั้น physical sign ที่เราตรวจเนี่ยมักจะไม่ได้ยิน murmur ด้วยซ้ำครับเพราะว่าเลือดมันรั่วอย่างรวดเร็วมากมันเราจะฟังเสียงมันไม่ค่อยได้แล้วก็ฮาร์ทจะยังไม่ทันโตครับเพราะว่ามันยังไม่ได้มีเวลาในการรีโมเดลเพราะนั้น acute valvular regurgitation เช่น acute MR จาก IE จาก caudal rupture จาก PAP rupture post MI หรือว่า aortic dissection จน AR เนี่ยยาดำจริงๆครับว่าเรา diagnose ด้วย physical sign อย่างเดียวไม่ค่อยได้จริงๆฮะนี้ก่อนจะปิดท้ายผมขอแถม tricuspid recurge ด้วยความที่จริงๆแล้วมันเป็นอีกโรคที่เจอบ่อยนะฮะแล้วก็มี physical sign ให้ตรวจได้เยอะมากแต่ว่าเว้น undiagnosed นะฮะ ผมขอเสนอว่าไทกัสวิดีเกอร์แล้วก็ไม่ต้องใช้สเตตด้วยนะฮะจริงๆแล้วอันนี้เป็นวาล์วที่มหัศจรรย์มากก็คือเราสามารถ diagnose ได้โดยใช้สายตาและมือของเราเท่านั้นไม่ต้องใช้สเตตนะครับผมกลับไปที่วิดีโอนี้ฮะก็คืออันนี้คือ arterial corrigan นะฮะส่วนวิดีโอทางซ้ายเนี่ยคือ venous corrigan จะเห็นว่ามีความพองขึ้นของเวนแถวนี้นะครับที่ตามเพาของเขาอันนี้คือขึ้นไปตามจุกูล่าเวนด้วยเลยนะฮะ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าไทคัสวิดรีเกิร์เนี่ยเกิดฟิสิกอลไซน์ต่อไปนี้ได้ยังไงนะฮะใช้ไดอะแกรมเดิมนะฮะไทคัสวิดวาล์วอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะถ้าเกิดไทคัสวิดวาล์วรั่วก็จะทำให้ไลท์เวนเคิลบีบตัวทีเลือดก็ขึ้นเอเทรียมไปแล้วมันก็ไม่ขึ้นเปล่าหรอกครับเพราะว่าเอเทรียมเนี่ยมันมีเวนาคาว่าเสียบอยู่บนล่างนะฮะต่อเข้ามา ทำให้เลือดที่ล้นจากเวนทิเคิลขึ้นมาเอเทรียมได้เนี่ยมันก็สามารถขึ้นเวนาคาวาได้อย่างสบายแล้วพอขึ้นเวนาคาวา SVC ขึ้นไปก็จะต่อไปจนถึงคาโรติดจูกูล่าเวนนะฮะทำให้ทุกครั้งที่เวนทิเคิลบีบตัว
เลือดก็พุ่งขึ้นสู่ neck vein เรียกว่า pattern เรียกว่า giant V wave วิธีสังเกตก็คือเป็น neck vein ที่พองขึ้นตาม pulse ทุกครั้งนะฮะบางคนอาจจะใช้มือคำ carotid pulse อีกข้างหนึ่งเพื่อเทียบว่าneck vein เขาพองขึ้นโป่งขึ้นตาม pulse จริงๆหรือเปล่าแล้วก็อีก physical sign หนึ่งของ tricuspid regurgitation นะครับก็คือด้วยคำอธิบายเดิมครับเลือดวิ่งจาก ventricle ขึ้นมาสู่ atrium แล้ววิ่งขึ้นข้างบนได้ก็วิ่งลงข้างล่างได้ใช่ไหมครับก็วิ่งลง IVC ได้เหมือนกันซึ่งหลังจาก IVC ไปนิดเดียวจะมีการต่อเข้ากับ hepatic vein เพราะว่ามันเดรนเลือดดำมาจากตับนะเดรนเลือดดำมาจาก hepatic vein และทำให้ทุกครั้งที่ ventricle บีบตัวเนี่ยก็ทำให้เลือดมันไป congest อยู่ที่ตับทำให้เกิดสายที่เรียกว่า pulsatile liver นะครับก็คือถ้าเราใช้มือคำที่ไลท์คอสตอลมาจินใต้ไลท์คอสตอลมาจินของคนไข้ที่บริเวณตับเนี่ยจะเซนส์ได้ว่าตับเนี่ยมีการขยายตัวเป็น pulse เป็น rhythm ตาม pulse ของคนไข้นะครับซึ่งแค่2สายเนี้ยก็เพียงพอต่อการ diagnose tricuspid regurgitation แล้วล่ะครับเพราะว่า tricuspid regurgitation เนี่ยเป็น regurgitation ที่เกิดขึ้นใน chamber ฝั่งขวาซึ่ง pressure ไม่ได้เยอะเท่าฝั่งซ้ายส่วนใหญ่ tricuspid regurgitation ไม่ได้ยินเสียงเมื่อด้วยซ้ำครับถ้าเกิดใครคิดจะใช้สเตตอย่างเดียวก็จะ diagnose tricuspid regurgitation ได้ยากมากส่วนใหญ่ต้องใช้ตาดู giant V แล้วก็เอามือคำ pulsatile lever แล้วพอเห็น tricuspid regurgitation มันจะเป็นครูในการที่เราจะไปดูคนไข้ต่อทันทีว่าถ้าเห็น tricuspid regurg มักจะมีสาเหตุเป็นสาเหตุต่อไปนี้ก็คือการเกิด right ventricular disease เช่นRV dysfunction right ventricular dysfunction การเกิด pulmonary hypertension แค่2สาเหตุนี้ก็กวาดคนไข้ไทคัสฟิดรีเกอร์ไปเยอะมากแล้วล่ะครับแล้วก็บางคนก็เกิดจาก chronic atrial fibrillation ที่ไม่ได้รักษานะครับแรปอัพสำหรับเอพิโซดนี้นะฮะก็คือให้เห็นว่าผม introduce ทรายเยอะมากแล้วก็ผมพูดถึง murmur แค่ประมาณ20-30%ของการทำความเข้าใจ physical sign ของโรคแต่ละโรคฉะนั้น murmur ไม่ใช่ทุกอย่างของ valvular heart disease นะฮะแล้วก็ในทางกลับกันถ้าเกิดเราใช้ murmur อย่างเดียวโดยที่ไม่ได้สนอย่างอื่นเลยเราไม่ได้ใช้ peripheral sign ด้วยเลยเรามักจะโดนหลอกด้วยซ้ำโดยเฉพาะใน systolic murmur นะฮะแล้วก็ murmur บางครั้งก็ตรวจไม่ได้ตรวจฟังยากโดยเฉพาะ diastolic murmur quality ejection pan lumbering blowing เนี่ยใช้ได้จริงครับแต่ว่ามันใช้ประสบการณ์ในการฟังผมเองก็ช่วงแรกที่ตรวจไข้วาล์วก็ไม่ได้ตรวจได้คล่องมากเพราะฉะนั้นใครที่ยังแยกไม่ได้ว่าเป็น murmur quality ไหนไม่ต้องหมดกำลังใจนะครับมันมีตัวเลือกอื่นในการดูอีกมากมายนะครับใช้ peripheral signs และ radiation โดยเฉพาะกลุ่ม systolic murmur จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ physical signs ในการแยก physical signs ของ AS AR MS MR แล้วก็ผมแถม tricuspid regurgitation ไปนิดนึงคือถ้าเข้าใจ4 valve นี้ก็จะกวาด valvular heart disease ที่เราเจอบ่อยในเวชปฏิบัติไปเยอะมากเป็น valvular heart disease ที่มีความสำคัญกับการดูแลผู้ป่วยเจอได้บ่อยแล้วก็นำไปใช้งานได้นะฮะก็ผมคิดว่า3เอพิโซดที่ต่อกันนี้มีความหนักหน่วงพอสมควรก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ฟังและทำความเข้าใจตามมันจนถึงตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ลงมาข้างใต้ได้หรือว่าส่ง Q&A มาใน QR code ที่แนบไว้ทางขวาของวิดีโอนี้ได้นะครับผมจะพยายามตอบเท่าที่มีกำลังนะฮะก็ส่งมาก่อนได้เลยครับเดี๋ยวหรือว่าใครมีคำถามมีใครมีข้อ discussion มีประเด็นที่ผมอาจจะตกหล่นไปหรืออธิบายไม่ชัดเจนอธิบายผิดก็ได้นะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผมจะนำมาปรับปรุงในการทำวิดีโอครั้งต่อไปผมคิดว่าเอพิโซดต่อไปเราจะเริ่มเข้าสู่การ manage valvular heart disease นะครับผมจะให้คอนเซปต์เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วย valvular heart disease follow up บ่อยขนาดไหนเราควรทำอะไรกับคนไข้แต่ละคนบ้างถ้าเกิดมีอาการหรือไม่มีอาการควรจะทำยังไงโดยที่ผมอาจจะสรุปให้ง่ายที่สุดผมจะพยายามให้มีภาษาไกด์ไลน์น้อยที่สุดนะฮะแล้วก็คอยติดตามครับแล้วผมจะแจ้งนักเรียนทุกท่านหรือผู้สนใจทุกท่านเมื่อทำวิดีโอเสร็จขอบคุณมากครับ